เช้าวันหนึ่งในป่าอันเงียบสงบสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กเดินหาของกินด้วยหัวใจที่ระแวดระวังทันใดนั้นมันก็เห็นสิงโตยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้าความกลัวถาโถมเข้ามาจนมันแทบยืนไม่ไหวสุนัขจิ้งจอกรีบวิ่งหนีสุดแรงมันเชื่อว่าสิงโตคือสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดในป่าแม้เพียงเงาก็ทำให้หัวใจสั่นไหวหลายวันผ่านไปสุนัขจิ้งจอกพบสิงโตอีกครั้งคราวนี้มันยังกลัวอยู่แต่เริ่มหยุดมองและสังเกตว่าสิงโตไม่ได้คิดจะทำร้ายมันเลยเมื่อความคุ้นเคยเพิ่มขึ้นความกลัวก็ค่อยๆเลือนหายสุนัขจิ้งจอกรู้ว่าสิ่งที่มันหวาดหวั่นไม่ได้โหดร้ายอย่างที่จินตนาการไว้คติสอนใจสุนัขจิ้งจอกได้เรียนรู้ว่าความกลัวมักเกิดจากการไม่รู้จักเมื่อเราเผชิญหน้าความกลัวนั้นอาจเล็กกว่าที่คิดเสมอวันหนึ่งจิ้งจอกตกลงไปในบ่อลึกมันพยายามปีนขึ้นแต่ไม่สำเร็จไม่นานแพะเดินผ่านมาใกล้บ่อมันมองลงไปและถามด้วยความเป็นห่วงจิ้งจอกแซงพูดอย่างสบายใจบอกว่าในบ่อนั้นมีน้ำใสและเย็นชื่นใจมากแพะหลงเชื่อคำพูดจึงกระโดดลงไปในบ่อโดยไม่คิดให้รอบคอบจิ้งจอกเหยียบหลังแพะแล้วกระโดดออกจากบ่อทิ้งแพะไว้ข้างหลังแพะยืนอยู่ในบ่ออย่างเศร้าใจและได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญในวันนั้นคติสอนใจจงคิดให้รอบคอบก่อนเชื่อคำพูดของผู้อื่นยามเช้าในป่า กวางตัวหนึ่งยืนอยู่อย่างสงบมันเป็นกวางที่แข็งแรงแต่หัวใจกลับยังไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนเองเป็นกวางเดินมาหยุดที่แม่น้ำใสผิวน้ำนิ่งราวกับกระจกสะท้อนเขาของมันอย่างงดงามมันจ้องมองเขานั้นนานกว่าที่เคยหัวใจเผลอล่องลอยไปกับภาพสะท้อนทันใดนั้นเสียงหอนของหมาป่าดังแว่วมาจากที่ไกลๆกวางสะดุ้งเงยหน้าหัวใจเต้นแรงแต่ก่อนจะทันตั้งสติมันก็ออกวิ่งสุดแรงกวางวิ่งฝ่าป่าอย่างตื่นตระหนกไม่มองทางไม่หันกลับทันใดนั้นเขาอันงดงามที่มันเคยภูมิใจกลับไปติดอยู่กับกิ่งไม้ต่ำยิ่งดิ้นยิ่งติดแน่นและมันก็ได้เข้าใจว่าสิ่งที่เคยหลงไหลอาจเป็นสิ่งที่นำอันตรายมาให้ด้วยแรงสุดท้ายกวางดิ้นหลุดจากกิ่งไม้แล้ววิ่งหายไปในป่าลึกตั้งแต่นั้นมามันไม่เคยหลงมองเงาในน้ำอีกเพราะมันรู้แล้วว่าการเอาชีวิตรอดสำคัญกว่าการหลงรักภาพลวงตาคติสอนใจผู้ที่หลงมัวเมาในความงามของตนอาจมองไม่เห็นภัยที่อยู่ตรงหน้าในบ้านไม้หลังเก่าอันเงียบสงบมีกลุ่มหนูตัวเล็กอาศัยอยู่ร่วมกันพวกมันใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเพราะรู้ดีว่าแมวคืออันตรายที่น่ากลัวที่สุดวันหนึ่งแมวตัวใหญ่ย่องเข้ามาในบ้านด้วยสายตาเงียบงันแต่แฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมหนูหลายตัวตกใจและรีบหนีไปซ่อนตัวเมื่อหนูไม่กล้าลงมาแมวจึงคิดอุบายมันแกล้งนอนนิ่งทำเหมือนตายหวังให้หนูหลงเชื่อและออกมาหนูตัวหนึ่งแอบมองจากที่สูงมันไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นและพูดขึ้นด้วยเสียงมั่นใจ
ต่อให้เจ้าจะดูเหมือนตาย เราก็ไม่เข้าใกล้เจ้า หนูทั้งหลายจึงไม่หลงกล พวกมันเลือกอยู่ห่างจากอันตราย คติสอนใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชื่อคนเจ้าเล่ห์ที่แกล้งทำเป็นดี เช้าวันหนึ่งในฤดูหนาว ชาวนาเดินตรวจไร่ท่ามกลางสายลมเย็น หิมะบางๆปกคลุมพื้นดิน เงียบสงบและหนาวเหน็บ เขาพบงูตัวหนึ่ง นอนนิ่ง แข็งทื่อเพราะความหนาว ชาวนามองมันด้วยความสงสาร ด้วยความสงสาร ชาวนาอุ้มงูแนบอก หวังให้ความอบอุ่นช่วยชีวิตมันไว้ เมื่อได้รับความอบอุ่น งูก็ค่อยๆฟื้น ดวงตาของมันกลับเต็มไปด้วยสัญชาตญาณดุร้าย ทันใดนั้น งูก็ฉกชาวนาอย่างรวดเร็ว ความเมตตาถูกตอบแทนด้วยพิษร้าย ชาวนาล้มลงด้วยความเจ็บปวด และตระหนักว่าไม่ใช่ทุกชีวิตที่ควรได้รับความเมตตา คติสอนใจ อย่าใช้ความเมตตาโดยขาดปัญญา